ยะไข่ดันนางมองไม่ก็ในหลับก็ขะไม่ดีไอ้ลำงาไอ้มองไม่เร่มวยช่องเดขอคำสีชาไงมีงาไอ้ตะแต่ขอคำสีชาก็นำปันสนกุโลดาไอ้เถะขะสีกษาก็นะขะนี่ว่าจะละนะชินานำปันเพะขะโจยายาเรียตะสีใครได้นำปันนี้ก็ใครก็บ้าใครสมัยตะสีก็ชินานำปันสนก็สนิตุบบุงลีกลอตโตเรียมาจ่อสีก็ว่าก็เงี้ยก็ใช่นังได้นำปันสนก็สนิตุบบุงลีกลอตัวไอ้ก็บ่ายอีนกครึ่งเล่าเลยงดส่วนยังสีก็บ่ายเอาว่างดน่าชาไทยตะสีก็แต่ส่วนนำปันนี้เพื่อสอมชาลนูลุคูลจังยายมาจ่อชินานำปันนี้ก็ใครโลวายเทนำปันสนมุงใครก็บ่าวายตะแต่ส่วนนำปันสนใครก็บ่าวายมาจ่อชีช่วยว่าจะเรียข้าชีกษาก็น่าข้าเทนำปันนี้ยองเพ่โจนามาดูข้าโลวาเสดะแต่มาจ่อชีก็แต่นำปันสนก็น่าลอยจะในข้าชีกบ่าก็น่าข้าว่าจะลารามาได้ตะแต่ส่วนชีแต่ข้าชีกบ่าก็น่าข้าว่าจะเรียชเลยก็แต่ข้าชีกบ่าก็สินเอนัดก็แต่ข้อคำชีชาเปมูนะรามาได้ตะแต่ส่วนรามาแต่มาจ่อข้อคำชีชาชนะอยู่ไปชเลยแต่นัดว่าก็ยุบมังก็นะวาชกายตะนังเพ่งไงใครโซรามาใช่นังไงเพ่ลูกครึ่งนั้นนะอีงดนะซาไหนตะแต่ส่วนเนี่ยยุบมังมวยเทะขอคำชีชาก็จงรถมัดวายเทะโอ้ยุบมังชาเรื่องงดนะช่วยนะเทะมันชาชินานำปันสุนเตะบุงดีไปสักกะโลไอตะแต่กูบุงดีกะโลบาดนะชนิดครึ่งมีการยุบครึ่งลาชเลยมุงชนะชีมูได้ยุบมังชาไปมูเสดะนังเพ่งไงใครโซระไอไงเพ่ครึ่งนั้นน่ะอีงดนะขะนัดว่าสิเพ่วาชกายุบมังชาไปมูไอตะขอคำชีชามุงไปยุบพรังมัดวายเทะชินาสุนก็ขะโจนามาตูขะชีกบาเทะขะซาจ่าไองยังแต่ขะชีกบาก็ดูไอชเลยขอคำชีชาก็มลับมาได้ตะแต่คุณมลับมาได้ชเลยมุงมีนะยุบมังชาไปมูเสดะขะนัดก่อนนะสิเพ่นังเพ่ไงใครโซรามาใช่ไงเพ่ลูกครึ่งนั้นน่ะอีงดนะไปสุนโตดะแต่ส่วนยุบมังมุงก็ได้พังมันหลับมาได้ก็นะไปตุ้มวายเทะขอคำชีชามุงไกรมาว่านะขานี้ล้วนจะละนำปันนี้เพะขาล้วนโจเรนะตาเด็ดล้วนมาว่าได้ดะแต่ชนะมุงขานัดก็ยุบมังก็ไปปลัวไอเทะสุนเนก็นังเพะไงไกรโซระไอลำไกรหลังสุนใส่ไรติมนังไงเพะยาตุกราพามุงไปสุนไอแต่มาจ่อแต่นี้ก็นะเทลสายะละมันนังเพ่มิดนาเตียนโจนาไงเพ่ลูกครึ่งนั้นนะเพ่มิดยารีนังละมานะแต่เทละมันดูมิดยังโกนังเพ่ไงในหลับสนงารามัดครากโลก้านะงูสนใส่ดะแต่ส่วนยุบอังหมูไว้สเลยก็ขอคำสีชามุงแกรคริดมัดใจเทยุบลูชาลูเรนะชางาตัวใส่เทเทละสายะมุงตัวใส่ดะแต่ส่วนเทละสายะตัวสเลยก็ชิมุงใครมีจังหวะเทชิกว่าเพชิมวยยุบบังอะลำนี้เทยุบเปียวชาบเปียวบินในลำนี้เพสุนทานไหนตะแต่กูสุนยังกว่าก็พาจังไรมายุบบังเชเร่พาคุมคริตย่องดนะอภาต่างชาติส่วนใหญ่ตะก็ว่าแต่กูสุนเนมจ่อขอคำสีชามุงพามุงมิใส่ตะช่วยนะกูชางาสเลเทมีนขานัดจนได้ช่วยละสายะดูใช่ตะแต่ช่วยละสายะงูนาชนิดะขอคำสีชามุงแต่ข้าชีก็บามาเกาก็วาซับน่าเชนังเพ่ไงลูกครุงนั้นไอโยงูนามร้อนตัดเลยแต่ข้าก็นาขานัดปลัวไอเทแต่ขอคำสีชาเพ่ในหลับสไตล์เกาไอตะนังก็แต่นี้ก็นากษีเปียวไอขานำจิ้มเพ่มุงลูกคำชาไอเทได้ในหลับคุณอาชางารามัสนาเรงดนามุงสุนดัดไอดะแต่ส่วนกษาในหลับแต่มัดไอเพเจียชลวยก็ข
กว่าก็ไกรยนนะครับไปเทแต่ในหลับเพนตาเดลาวามาตุดสักครงนามาตุงูขานี่จ่อยายาไรติมแต่ในหลับก็ขามงไม่ดีเทกาเดชาขัดมัดเรียดะแต่ชนี้ก็ในหลับก็ขาไม่ดีมัดเรดะแต่มาจ่อมเรลง่ายตีนังเพละมาสุนเนชเลยอสอมชาขักลาดไปสุนทางเจไรดะแต่ส่วนเรยังตีนังก็งก็จะไอคุณบินชงวนว่าไอลำนี้งาเจไอดะ